สวัสดีครับผู้ร่วมบำเพ็ญทุกท่านครับวันนี้จะมาศึกษาเรื่องสติในหัวข้อที่ว่าสติเกิดขึ้นได้อย่างไรครับคำว่าสตินั้นเป็นคำที่เราได้ยินกันเรียกว่าจะหนาหูเลยทีเดียวในวงการของศาสนาหรือการบำเพ็ญธรรมซึ่งสตินั้นเป็นตัวสำคัญเพราะสตินั้นเป็นตัวเริ่มต้นที่จะนำพาเรานั้นตกสู่กระแสของการเวียนว่ายหรือหลุดพ้นจากกระแสของการเวียนว่ายเรามาดูความหมายของตัวหนังสือก่อนนะครับว่าคำว่าสตินั้นหมายความว่าอย่างไรนะครับในตามตำราหรือในพจนานุกรมนั้นสติแปลว่าความระลึกได้ความหมายของคำว่าระลึกได้เนี่ยมันเป็นความหมายที่กว้างมากเรียกว่าถ้าให้คน100 คนเนี่ยมาอธิบายคำว่าสติก็จะมีคนเนี่ยตีความไปเรียกว่า100 แบบก็ได้เพราะจริงๆแล้วในตัวสติซึ่งเป็นตัวภาวะรู้เนี่ยหรือตัวสำนึกรู้หรือระลึกรู้อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะใช้คำพูดหรือภาษาในการสื่อสารเพื่อที่ให้อีกคนหนึ่งได้เกิดความเข้าใจหากเราเข้าใจในความหมายของคำว่าสตินั้นผิดไปแน่นอนครับการปฏิบัติของเรานั้นก็อาจจะผิดพลาดไปด้วยเรียกว่าอาจจะเป็นคนละขั้วกันเลยก็ได้เพราะสติเป็นตัวสำคัญที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับเพราะสติคือการระลึกได้หรือหลายๆคนบอกว่าก็คือการรู้ตัวแต่การรู้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่รู้แค่กายนะครับเพราะสติก็คือตัวรู้ที่เรียกว่ารู้ทั้งจิตและก็รู้ทั้งกายพูดง่ายๆจิตกับกายต้องรวมเป็นหนึ่งหมายถึงว่ารู้พร้อมกันในขณะเดียวกันนั้นนั่นจึงเรียกว่าสติเพราะสติตัวนี้นะครับที่จะเป็นตัวผลักดันที่จะเข้าไปสู่ความเป็นสมาธิเพราะสตินั้นเป็นตัวรู้เริ่มต้นนะครับเป็นตัวรู้เริ่มต้นถ้าเราดูภาพนะครับเราจะเห็นว่านะครับจุดศูนย์รวมของกายและจิตนั้นก็คือจุดญาณทวารจุดนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเป็นจุดที่อริยเจ้าทุกๆพระองค์ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดไม่ว่าจะเป็นพระศาสดาในศาสนาใดก็ตามอริยเจ้าในของสาวกของศาสนาใดก็ตามที่บรรลุธรรมแล้วก็จะรู้ถึงจุดนี้เหมือนกันซึ่งเป็นจุดที่มีตำแหน่งอยู่บนร่างกายเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันจะไม่ผิดเพี้ยนไปจากกันเลยนะครับและแท้ที่จริงแล้วจุดนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์จะมีจุดญาณทวารหรือจุดศูนย์รวมระหว่างกายและจิตเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดียวกันทั้งสิ้นนะครับเพราะเราจะทำอย่างไรให้เราเกิดสติมีสติขึ้นนั่นก็คือเราจะต้องใช้การสำรวมจิตใช้การสำรวมจิตนั้นกลับไปที่จุดญาณทวารทำไมเราจะต้องสำรวมจิตหรือกำหนดจิตลงตรงจุดญาณทวารเพราะว่าภาวะเดิมของเราแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นภาวะที่จิตกับกายเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ได้แบ่งแยกออกจากกันเมื่อรู้จิตเป็นนายจิตเป็นประธานกายก็เป็นบ่าวนะครับเพราะนั้นเมื่อจิตเป็นนายจิตก็สามารถที่จะควบคุมการกระทำการแสดงออกของกายได้ก็คือไม่ปล่อยให้กายนั้นกระทำในสิ่งที่เรียกว่าเกินขอบเขต
เกินความพอเหมาะพอดีเพราะฉะนั้นเราจึงต้องสำรวมจิตเนี่ยกลับไปยังจุดญาณทวารเพื่อให้จิตของเรากับกายของเราเนี่ยรวมเป็นหนึ่งจุดนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเรานั้นการมีสตินั้นไม่ใช่มีสติรู้ที่ภายนอกเพียงอย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วมันจะต้องรู้ที่จิตแล้วก็รู้ที่กายซึ่งเป็นศูนย์รวมของศูนย์กลางของกายด้วยนะเพราะฉะนั้นจุดศูนย์รวมของกายหรือจุดญาณทวารเนี่ยซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมระหว่างจิตกับกายที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวนี่คือสิ่งสำคัญนะเมื่อจิตกับกายรวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วนี่แหละครับสติก็บังเกิดขึ้นแหละขณะที่เรากำหนดให้จิตกับกายนี่รวมเป็นหนึ่งเดียวตั้งมั่นอยู่ที่จุดญาณทวารเนี่ยเรากำหนดได้1 นาทีสติก็เกิดขึ้น1 นาทีและในขณะเดียวกันขณะที่ประคองรักษาสติอยู่นั้นสมาธิก็บังเกิดขึ้นความนิ่งสงบก็บังเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น1 นาทีเนี่ยมันก็ไม่ยาวนานเท่าไหร่นักไม่ยาวนานเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยถ้าเรานับเป็นวินาทีเนี่ย1 วันเนี่ยจะมีถึง 86,400 วินาทีเพราะฉะนั้นพระเจ้าทั้งหลายเนี่ยเรียกว่าจิตเป็นหนึ่งเดียวกับกายเนี่ยทุกขณะไม่มีออกห่างแม้แต่ชั่วขณะเดียวเลยเพราะฉะนั้นเป้าหมายของผู้บำเพ็ญธรรมจะทำอย่างไรที่จะบำเพ็ญจิตกับกายของเราเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียวนั่นก็คือสำรวมจิตกับกายเนี่ยให้เกิดสติและประคองรักษาสติเนี่ยให้มันตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวนี่แหละครับสมาธิก็จะบังเกิดขึ้นความนิ่งสงบในใจก็จะบังเกิดขึ้นไม่ว่าขณะนั้นเราจะยืนเดินนั่งนอนจะทำภารกิจจะทำงานจะเรียนหนังสือนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่ขณะที่เรากำหนดจิตของเราลงตรงจุดญาณทวารรวมกับกายเป็นหนึ่งเดียวแล้วตัวสติก็จะบังเกิดขึ้นขณะที่สติบังเกิดขึ้นแล้วก็ประคองรักษามันให้ตั้งมั่นอยู่ตรงจุดนี้ไม่เอ็นเอียงไม่สั่นไหวไปตามอายตนะทั้ง5ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงการสัมผัสที่ผ่านออกไปทางตาหูจมูกลิ้นและก็กายเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีพลังเพียงพอที่จะกำหนดควบคุมใจของเราเนี่ยหรือจิตของเราเนี่ยให้มันตั้งมั่นอยู่ตรงจุดนี้และแน่นอนที่สำคัญที่สุดในช่วงการฝึกฝนใหม่ๆพลังของเราก็คงจะไม่มากมายสักเท่าไหร่นะแน่นอนในช่วงฝึกฝนใหม่ๆนั้นจิตของเรานั้นก็จะถูกดึงรั้งไปจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสให้ออกไปทางตาหูจมูกลิ้นกายทำให้จิตกับกายเนี่ยไม่เป็นหนึ่งเดียวแล้วเพราะนั้นเมื่อไหร่ที่จิตกับกายไม่เป็นหนึ่งเดียวนั่นก็คือแสดงว่าจิตของเราเนี่ยกำลังดำเนินอยู่ในกระแสของกฎแห่งกรรมหรือกระแสของการเวียนว่ายหรือในทางพุทธศาสนาเรียกว่าวัฏฏะสงสารนั่นเองและตรงกันข้ามเมื่อไหร่ที่เราสามารถกำหนดจิตของเรากลับมาที่จุดนี้ได้ในขณะที่เรากำหนดได้1 วินาทีเราก็เข้าสู่กระแสแห่งธรรม1 วินาทีครับเมื่อเราประคองได้1 นาทีนั่นก็คือเราสามารถที่จะอยู่ในกระแสแห่งธรรมได้60 วินาทีแต่แน่นอนนะครับในช่วงการฝึกฝนใหม่ๆนั้นเพราะจิตของเรานั้นยังมีเมล็ดพันธุ์
แห่งการสั่งสมหรือสัญญาความจำที่ทำให้ใจของเรานั้นเอ็นเอียงไปจากความเป็นกลางนี้มีมากมายเหลือขนาดนักมันจึงดึงรั้งทำให้จิตของเราเนี่ยออกห่างไปจากจุดศูนย์กลางนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจและที่สำคัญก็คือมหาปณิธานที่จะคอยผลักดันนะครับให้เรานั้นย้อนจิตย้อนใจของเรานั้นกลับคืนสู่จุดศูนย์รวมนี้นะครับ